สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งทางช่องชมพู่แฮนดิคราฟนะคะคลิปนี้จะสอนพื้นฐานการถักโครเชต์การเริ่มต้นชิ้นงานด้วยการถักวงกลม2วิธีด้วยกันนะคะสำหรับมือใหม่สามารถนำไปประยุกต์การถักกระเป๋าทรงกลมถักหมวกหรือถักชิ้นงานอื่นๆได้เยอะเลยนะคะเริ่มต้นวิธีแรกเป็นวิธีการถักด้วยเมจิกริงหรือการถักจากห่วงวงกลมนะคะให้เราจับไหมแล้วคล้องให้มีลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้นะคะสอดเข็มเข้าไปใต้ไหมแล้วเกี่ยวไหมดึงขึ้นมาสำหรับมือใหม่จับให้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะจากนั้นถักโซ่ต่อขึ้นไป3ครั้งสำหรับวงกลมชิ้นนี้จะถักด้วยลายดับเบิลโครเชต์นะคะโซ่3ครั้งจะสูงเท่ากับดับเบิลโครเชต์หรือลาย F นะคะต่อไปถักลาย F ลงในห่วงวงกลมเลยนะคะสำหรับวิธีการนับหลักโซ่3ครั้งจะนับเป็นหลักที่1นะคะจากนั้นถัก F ในหลักถัดไปจะนับเป็นหลักที่2ตัวอย่างงานชิ้นนี้จะถัก F 12หลักเราก็นับโซ่3เป็นหลักที่1และถัก F ลงในห่วงวงกลมต่อกันอีก11ครั้งก็จะได้รวม12หลักนะคะเมื่อเราถักมาได้12หลักดูที่ชิ้นงานจะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะเราจะดึงปลายไหมตรงนี้เพื่อให้วงกลมหรือแถวของเรากระชับเข้าไปนะคะจากนั้นทำการเชื่อมติดแถวโดยการแทงเข็มที่โซ่ที่3ของหลักแรกเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงนะคะก็เสร็จ1แถวสำหรับวิธีการเริ่มต้นชิ้นงานแบบวงกลมแบบที่1 Magic Ring นะคะต่อไปวิธีที่2การเริ่มต้นชิ้นงานด้วยการถักโซ่ให้เราทำโซ่ขึ้นมาส่วนมากแม่แต่จะใช้วิธีการวางเข็มแล้วพัน2รอบเพื่อทำห่วงโซ่หรือจะมีหลายท่านถนัดการคล้องห่วงโซ่แบบนี้ขึ้นมาก็ได้นะคะใช้วิธีไหนก็ได้แล้วแต่เราถนัดเลยนะคะแบบนี้เป็นวิธีการคล้องห่วงโซ่ขึ้นมานะคะวิธีที่แม่ตาชอบใช้ก็จะเป็นการวางเข็มแล้วหมุนเข็ม2รอบแล้วทำห่วงโซ่ขึ้นมานะคะจากนั้นการเริ่มต้นถักชิ้นงานให้เป็นวงกลมให้เราถักโซ่ต่อขึ้นไป3ครั้งเชื่อมติดโซ่โดยการแทงเข็มผ่านห่วงโซ่แรกเกี่ยวไหมดึงมาลอดห่วงนะคะจากนั้นเริ่มต้นถักลายด้วยการถักโซ่ต่อขึ้นไป3ครั้งและถักลายลงไปตรงกลางห่วงโซ่นะคะตรงนี้โซ่3เหมือนเดิมนะคะนับให้เป็นหลักที่1เราก็ถัก F หรือ Double Crochet ต่อไปอีก11ครั้งรวมในแถวนี้ก็จะเป็น12หลักนะคะ
ถักมาจนได้ครบ 12 หลักแล้ว วิธีการเชื่อมติดแถวก็เหมือนกันนะคะ แทงเข็มลงไปบนโซ่ที่ 3 ของหลักแรก ก็จะได้แถวแรกของชิ้นงานลักษณะเป็นวงกลมนะคะนำมาเปรียบเทียบกัน ผลจากการเริ่มต้นชิ้นงานทั้ง 2 วิธีจะออกมาหน้าตาคล้ายกันมากนะคะ การเริ่มต้นชิ้นงานด้วยการถักโซ่จะมีตำแหน่งของวงกลมที่ฟิกกว่าส่วนการเริ่มต้นชิ้นงานแบบเมจิกริงเราจะสามารถดึงปลายไหมเพื่อให้กระชับเข้ามาอีกได้นะคะก็สามารถนำไปต่อยอดหรือนำไปประยุกต์ถักชิ้นงานได้ตามที่เราถนัดและเราชอบได้เลยนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครจากช่องชมพู่แฮนดี้คราฟต์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ